อนโดใกล้ BTS ตลาดพลูแค่ 210 เมตร เห็นพลุไอคอนสยาม ราคาแค่ 2.6 ล้านบาท โลเคชั่นอยู่แถวท่าพระเดินไป BTS ตลาดพลูแค่ 3 นาทีไม่ต้องเรียกรถเลย ข้างคอนโดมีเดอะมอลล์ท่าพระเดินไปไม่กี่นาทีก็ถึง จะกินจะช็อปก็คือจบในโซนเดียว แล้วถ้าขยับออกมานิดไปไอคอนสยามแค่ 8 นาที เอเชียทีก็ไม่ไกล ส่วนกลางก็มีครบทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสมีให้ถึง 2 ชั้น สเปซนั่งทำงาน และส่วนยอม ห้องนี้ขนาด 30.37 ตารางเมตร ราคาเพียง 2.6 ล้านบาท ระเบียงวิวโล่งไม่โดนบล็อก และหันไปทางทิศตะวันออกรับแสงเช้าได้ดีทำให้ห้องไม่ร้อน มีครัวปิดทำให้ห้องไม่มีกลิ่นอาหาร สนใจสอบถามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย